ตื่นเต้นจนหัวใจจะหลุดออกมาแล้วค่ะ นับถอยหลังไปกับแอคเคาท์เจโฟทุกวันเลยค่ะจริงค่ะวันนี้ก็ทุกวันตอนนี้กิจวัตรประจำวันคือถ่ายฟีดดูว่าอันเนี้ยภาพเขาดาวเป็นภาพของซีนไหนอย่างวันนี้พี่ดินก็จะเป็นมอมๆหน่อยมีแบบเปื้อนๆเลอะแล้วพอเราได้ถ่ายฟีดดูแล้วอะเรารู้สึกแบบยังไงบ้างเราแบบมีการแฟลชแบ็กไปถึงตอนที่ถ่ายไหมอ๋อแน่นอนค่ะแน่นอนเราก็จะแบบนึกถึงโมเมนต์ของซีนนั้นที่เราไปถ่ายกันเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยทั้งเหตุการณ์ในซีรีส์เองหรือว่าตอนถ่ายก็มี ใช่ค่ะก็คุยกันดูสิรูปมันเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยบางทีอาจจะคิดว่ามันไม่ได้ดูดีเท่าที่เขาถ่ายแบบนี้แบบทำไมเขาถ่ายรูปเราดูสวยจังอะไรเงี้ยจริงค่ะจริงๆแล้วแบบในเรื่องพวกเราค่อนข้างมอมกันมากเลยเนาะแต่ว่าพอแบบภาพออกมาทั้งในทีเซอร์เองแล้วก็เทรลเลอร์เองก็คือสวยมากหนูก็แบบว้าวใช่แต่ตอนถ่ายก็คือแล้วเห็นบอกว่ามันมอมยังไงมันเกิดอะไรขึ้นไหนเล่าให้แบบฟังคร่าวๆหน่อยจริงเกิดสำหรับเรื่องของเราจริงๆเนื้อเรื่องพวกเราค่ะนอกจากที่จะเป็นดราม่าโรแมนติกแล้วเรายังมีบูกันด้วยค่ะซึ่งเนื้อหาบูก็ค่อนข้างที่จะเป็นเข้มข้นมากนะคะก็คือเรื่องเราเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่ามันมีความคำว่าอบอุ่นกับคำว่าละมุนเนี่ยขึ้นมาอันแรกแต่ในภายใต้สิ่งนั้นเนี่ยมันมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นในเรื่องด้วยนะคะก็ต้องสู้ชีวิตกันพอสมควรนะก็เลยอาจจะพอเห็นมีภาพแบบว่าถือปืนบ้างมีคิวบู๊ต่างๆหรือว่ามีไฟมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราต้องต่อสู้กับมันลมลุกคุกคานเลยค่ะก็หนักหน่วงค่ะแต่เราคือเรื่องแรกด้วยใช่ไหมสำหรับมิมคือเรื่องแรกค่ะเป็นถือว่าเป็นเรื่องที่เปิดประตูให้เข้ามาสู่วงการบันเทิงเลยค่ะแล้วก็สำหรับโปรเจกต์นี้ก็ทำให้มิมได้เข้ามาเป็นนักแสดงด้วยแบบเต็มตัวเลยก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็รู้สึกจริงๆก็กดดันค่ะกดดันมากๆแต่ว่ามันพอเข้ากองไปอะค่ะทุกๆวันมันก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องแบบสู้แล้วก็สู้ในทุกๆวันค่ะแล้วอย่างพี่แอฟพอรู้ว่าได้เล่นโปรเจกต์ใหญ่เป็น GL ด้วยเราก็มีความเคยชิมลางแบบจุกจิกมาแล้วบ้างใช่ไหมใช่ค่ะก็คือถามว่าคาแรคเตอร์แซฟิกเนี่ยแอปก็คือได้รับมาบ้างแล้วนะคะแล้วก็จะมีได้พอรู้แบบรู้กลิ่นแล้วว่าประมาณไหนมูดโทนประมาณไหนแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นบทนำเต็มตัวเรื่องแรกนะคะก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็กดดันด้วยเพราะว่าพอเต็มตัวเรื่องแรกที่เป็น GL อย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่มากๆ ก็เลยรู้สึกว่าแบบคนต้องจับตารอดูเราแน่เลยแล้วก็เป็นนิยายที่มีแฟนนิยายอีกต่างหากดังนั้นเขาก็จะต้องมีภาพลักษณ์คาแรคเตอร์ที่เขาจินตนาการไว้ในหัวอยู่แล้วว่าพี่ดินกับน้องโรสในที่เขาคิดไว้เนี่ยมันเป็นยังไงแต่พอออกมาเป็นเราแล้วก็พอคนได้เห็นภาพบรรยากาศหรือการได้แบบสวมคาแรคเตอร์เข้าไปแล้วเขามีฟีดแบ็กบวกขึ้นมานะคะว่าแบบแบบเหมือนออกมาจากนิยายอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแบบโอ้ยค่อยแบบใจฟูหน่อยว่าโอเคเขาเชื่อว่าเราเป็นพี่ดินน้องโรสจริงๆแล้วถ้าในความรู้สึกของสองคนน่ะว่าทั้งสองคนน่ะคิดว่าพี่ดินกับน้องโรสอะเป็นคนยังไงถ้าเอาตั้งแต่แบบมิมอ่านนิยายค่ะเป็นนิยายเล่มของคุณแซลมอนนะคะมิมก็รู้สึกว่าน้องโรสนี่เป็นคนขี้หึงมากขี้หึงแบบคือคุณแซลมอนเคยบอกไว้ว่าน้องโรสคือจงอางห่วงไข่ซึ่งตอนที่เราอ่านนิยายเราก็คิดว่าเขาน่าจะแบบหึงแรงมากแต่ว่าพอพี่ฟิลดีไซน์ตัวละครออกมาค่ะเขาเป็นคนที่ขี้หึงได้น่ารักมากเลยนะคะแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนไปรอดูว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงว่าเขาหึงแล้วเขาจะแบบแสดงอาการยังไงแล้วก็ส่วนตัวจริงๆแล้วน้องโรสในนิยายค่ะเขาก็จะมีความแบบเข้าหาพี่ดินก่อนใช่ไหมแต่ความจริงแล้วมันมีความลับอย่างหนึ่งอันนี้ขอแอบบอกไว้ว่าจริงๆแล้วเบื้องหลังอะค่ะก็คือเป็นมดแดงคุณมดแดงเขาเป็นชิปเปอร์แล้วก็คอยแบบจิ้นแล้วก็แบบเป็นพายกระซิบบอกน้องโรสแต่ว่าบอกโพยให้เจ้านายไปทำสิ่งนี้ก็ฝากทุกคนไปดูแล้วกันค่ะว่าเป็นแบบมวลความน่ารักระหว่างน้องโรสกับมดแดงแล้วก็น้องโรสกับพี่ดินจะน่ารักขนาดไหนสำหรับแอปก็พี่ดินนะก็รู้สึกว่าพออ่านแล้วแบบเขาดูแบบเจนเทิลมากๆเลยนะคะแล้วก็มีความแบบซื่อ
ซื่อบริสุทธิ์เป็นคนที่แบบว่ารักใครรักจริง พูดน้อยเงียบๆแต่ว่าการกระทำของเขาชัดเจนมากๆนะคะพออ่านแล้วแบบรู้สึกว่าหูคนนี้มันอบอุ่นจังเลยเป็นคนอบอุ่นมากๆนะคะแล้วก็เขาเหมือนรักน้องโรสแบบเหมือนเป็นไข่ในหินเลยอะค่ะคือดูแลปกป้องทุกอย่าง ก็ต้องทำการบ้านหนักเหมือนกันแบบว่าน้ำเสียงก็ต้องเปลี่ยนการกระทำท่าทางต่างๆ ก็ต้องปรับเพื่อให้เข้ากับคาแรคเตอร์นี้ก็รู้สึกว่าก็ท้าทายเหมือนกันนะคะ แล้วเราคิดว่ามีตรงไหนไหมที่แบบเหมือนเรามากเลยอ่านแล้วเราแบบ นี่มันฉัน นี่นี่แบบขี้หึงไหมชีวิตจริงอะไรเงี้ย เออ เอาจริงๆเลยคือน้องโรสเป็นคาแรคเตอร์ที่ตรงข้ามกับหนูหมดเลยค่ะ แต่ว่าแบบเหมือนหนูต้องไปเรียนรู้ความแบบความขี้หึงอ่ะ ยังไง ดูซีนต่างๆในซีรีส์เรื่องอื่น หรือว่าแบบเรียนรู้ในหนังค่ะ ปกติเราเป็นคนแบบไหนคะ เออ ปกติเป็นคนนิ่งๆเงียบๆค่ะ แบบว่าค่อนข้างที่จะเก็บตัวค่ะ แล้วเวลาเราหึงของอารมณ์ของเราเอง คือของหนูเองเหรอ เก็บเงียบ เอ้ย เราเคยสัมผัสไหมเราเคยสัมผัสไหม คุ้น เอาล่ะ ๆคุ้น พี่แอมว่าน้องขี้หึงไหมแบบสำหรับหนู หรือเงียบ ๆว่าเขาขี้ห่วงนะคะก็ขี้ห่วง แต่เขาจะแบบทำเหมือนว่าเขาแบบไม่ได้ห่วง แต่เขาจะพูดอ้อมๆให้รู้สึกแบบว่าฉันไม่โอเคนะอย่างเงี้ย หนูละจริงๆแล้วหนูก็เป็นคนขี้หึง ใช่แต่เขาไม่ยอมรับเขาไม่ยอมรับเท่านั้นเอง เจ้ามินส่งสาวมาให้พี่แอฟดูแล้วแบบพี่แอฟ มิ้นท์คือคนที่เล่นเป็นมดแดง ใช่ใช่ เขาอะส่งเขารู้ว่าแอปชอบเกิร์ลกรุ๊ปคนหนึ่งอยู่อย่างเงี้ยแล้วเขาก็ส่งคลิปคนนั้นเต้นมาให้แอป แล้วน้องมิมอยู่พอดีแบบเขาถ้าเขาได้ยินเสียงเพลงนี้เขาจะรู้แล้วว่าดูคลิปคนนี้ แล้วเวลาพี่แอฟดูคลิปคนเนี้ยสมัยก่อนอ่ะ ก็จะแบบมาให้หนูดูด้วยแล้วหนูก็แบบ จะดูทำไมเยอะแยะ เราก็นั่งอยู่ตรงนี้ ใช่แล้วก็มีบางทีก็พูดว่ายังจะเอามาให้ดูอีกเนาะ เขาชอบเรา ยอมรับก็ด่า เกิดแล้ว เดี๋ยวอีกนิดนึงน้องมิวไปฝึกเต้นละ ฝึกอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ฝึกเพลงนั้น รอก่อน รอก่อน แป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยแค่ถามน้องมิวถึงแบบเฮ้ยด้วยความที่มันเป็นเรื่องแรกของเราเลยแล้วมันต้องเผชิญทั้งความกดดันในการสูญเสียแล้วแบบหลายๆอย่างอะไรเงี้ยเราแบบทำความเข้าใจกับมันยังไง เรียกได้ว่าต้องก่อนอื่นเลยคือต้องเท้าความว่าต้องขอบคุณตั้งแต่พาร์ทเนอร์ค่ะ แล้วก็รวมถึง acting coach แล้วก็ทีมงานทุกคนรวมถึงพี่ฟิลเลย คือพี่ๆทุกคนพยายามแบบให้ความรู้แล้วก็ป้อนความรู้หนูตลอด หมายถึงว่าพอเข้าซีนไปค่ะ ความรู้สึกไหนที่หนูยังไม่เข้าใจอ่ะพี่ฟิลเองก็จะพยายามอธิบายจนกว่าหนูจะเข้าใจ หรือว่า acting coach เองก็จะคอยดูแลหนูแบบประชิดตัวหรือว่าทำทุกๆซีนให้แบบภาพรวมมวลคือสิ่งที่พุ่มกับอยากได้ แต่ว่าส่วนตัวหนูเองก็คือพยายามหาความรู้จากด้านนอกค่ะ อย่างเช่นการไปดูซีรีส์เรื่องที่คล้ายๆกันมวลคล้ายๆกันเพื่อแบบเก็บความรู้สึกนั้นมาเข้ากลุ่ในหัวใจแบบที่ครูเขาสอนไว้อะไรเงี้ยแล้วก็พยายามเอาเข้ามาแสดงข้างในในกองอะไรเงี้ยเพื่อแบบเหมือนแบบปั้นให้น้องโรสเขาเป็นคนที่สมบูรณ์ที่สุดเหมือนแบบให้น้องโรสเขาเป็นคนที่เหมือนในนิยายที่สุดค่ะ พี่เก็บพี่แอปเข้าไปในหัวใจ เอ้ยทำไมทำเสียงอย่างนั้นอะ เราก็แบบนิ่มๆนิดนึง แต่ถ้าเห็นเขาตั้งแต่ day 1 จนตอนเนี้ยเขาพัฒนามากเลยนะคะ แบบเรื่องแบบความกล้าแสดงออกตอนแรกก็จะเขินแต่ถ้าให้พูดอย่างเมื่อกี้พูดไม่ได้ตอนแรกอันนี้เขาแบบว่ากระโดดก้าวกระโดดแบบเก่งขึ้นเยอะเลยค่ะ ภูมิใจไหมพี่แอป ภูมิใจมากค่ะมันเป็นลูกศิษย์ สอนทุกอย่างคือแบบมีเทคนิคมีทริคอะไรที่แบบจะทำให้เขาแบบสามารถแบบไปได้เร็วที่สุดอะค่ะก็จะบอกเขาทุกอย่างเลย แล้วก็แบบว่ามีอะไรแนะนำทุกเรื่องก็จะแนะนำให้หมดเลยค่ะ ใช่ค่ะด้วยความที่แบบเหมือนหนูเองก็โชคดีที่พาร์ทเนอร์หนูเป็นทั้งผู้กำกับแล้วก็นักแสดงด้วยเนาะคืออย่างพี่แอปอะค่ะในพาร์ทของการเข้ากองอะพี่แอปจะไม่ได้ยุ่งกับการแบบเข้ามากำกับหนูเพราะว่า
จริงๆแล้วก็คือเป็นหน้าที่ของพี่ฟิลคือพี่ฟิลจะแบบดีไซน์คาแรคเตอร์แต่ว่าพี่แอปจะใช้แบบการที่เป็นผู้กำกับอะมาช่วยหนูในการที่ช่วยเลือกคัดเรียนแล้วก็พี่แอปก็เหมือนแบบมีทริคเล็กๆในการที่พี่แอปจะทำให้เราสนิทกันไวขึ้นด้วยการที่พาหนูอะไปเล่นไพ่เผือกในตอนแรกอย่างที่พี่ๆทุกคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วว่าแบบพวกเราอะใช้วิธีการเล่นไพ่เผือกคือไพ่ดีฟทอล์กในการแบบสนิทกันพวกเราก็เล่นกัน2-3 รอบแล้วก็กลายเป็นสนิทกันในวันนี้ค่ะ ใช่ค่ะก็พยายามหากิจกรรมอื่นๆทำร่วมกันให้เราสนิทกันมากขึ้นเนาะเพราะว่าพอเป็นพาร์ทเนอร์กันนะมันก็ต้องแบบว่าเหมือนมองตาก็รู้ใจแบบว่าทำอะไรก็ต้องอยู่ด้วยกันตลอดอะไรเงี้ยค่ะพอมันเป็นเวลาที่กระชั้นชิดมากๆแล้วก็ในเรื่องเนี่ยมันโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กอะค่ะมันก็เลยต้องแบบละลายพฤติกรรม เพราะว่าเราไม่ได้มีเวิร์กช็อปอะไรแยกด้วยดังนั้นเราก็ต้องเวิร์กช็อปตัวเอง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็เลยต้องหาเทคนิคที่ทำให้เราสนิทกันได้เร็วมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วตอนนี้มองตากันแล้วรู้ใจกันหรือยังเอ้ยคนไม่มีคู่เขาอิจฉาว่าตรงนี้อะแล้วพอเราแบบรู้ว่าทั้งสองคนได้มาเล่นด้วยกันเนี่ยเราแบบมุมมองของว่าเฮ้ยคนเนี้ยเขาจะเป็นอย่างนี้ไว้นะอะไรเงี้ยเรารู้สึกยังไงมีความคิดนั้นไหมว่าพี่แอฟเป็นคนยังไงคือพี่แอฟเขาเป็นดารานะเขาแบบเล่นมาตั้งหลายเรื่อง เอาตรงๆในมุมมองหนูคือหนูไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นตั้งแต่แรกเลยค่ะเพราะว่าคือจริงๆแล้วหนูเคยเจอพี่แอมเมื่อ2 ปีก่อนแล้วเขาก็คือมาเป็นกรรมการในการแบบแคสหนูในที่หนูเคยไปแคสในซีรีส์เรื่องหนึ่งนะคะซึ่งหนูมองเขาว่าเขาเป็นเซฟโซนในมุมสายตาหนูว่าเขาคือคนใจดีคนหนึ่งซึ่งภาพที่เราจำเขาอะเราจำมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเรามาเจอเขาอีกทีก็คือวันที่เราเซ็นสัญญาแต่ว่าพอไม่ได้รู้จักเขาจริงๆอะค่ะจริงๆตอนแรกหนูแอบเขินคือพอเป็นแบบดาราอย่างเงี้ยหนูก็แบบคือเขาคือพาร์ทเนอร์เราแล้วจริงๆเพราะว่าเราได้ทำการเซ็นสัญญาใช่ไหมแต่หนูไม่กล้าทักไปอ๋อใช่แต่หนูก็เลยรวบรวมความกล้าในการทักไปถามว่าพี่จะเอาคอนแทคขึ้นไบโอวันไหนคะแบบว่าผู้จัดการเนี่ยเราต้องเปลี่ยนชื่อผู้จัดการให้เหมือนกันอะไรเงี้ยแอปก็ยังไม่เอาขึ้นสักทีน้องก็เลยทักมาแล้วเขาก็แบบพิมพ์บอกว่าเนี่ยหนูเป็นคนชอบปิดอินเทอร์เน็ตนะคะถ้าเกิดพี่มีอะไรพี่โทรมาที่เบอร์นี้ให้เบอร์มือถือทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยคุณแอบให้เบอร์เขาหรอใช่ยังไม่ทันได้ขอเลยเขาให้ซะแล้วแต่ว่าคุณเองก็หลอกให้เขาทักมาหรือเปล่าแอปก็ไม่กล้าทักน้องไปเหมือนกันนะใช่แต่ก็แบบพยายามชวนน้องคุยเพราะตอนช่วงแรกอะน้องเหมือนแบบไม่ค่อยกล้าคุยกับแอปเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่แอปก็ไม่ได้ทักน้องก่อนแต่ก็แบบแลกคอนแทคกันแล้วก็น้องก็ทักมาแล้วก็เลยแบบพยายามชวนคุยแต่กลายเป็นว่าพอเจอกันวันแรกแล้ววันที่2วันที่3น้องหายตัวไปเพราะว่าปิดอินเทอร์เน็ตแล้วน้องก็กลับมาแล้วบอกอ๋อหนูไปปลีกวิเวกมาค่ะไปทอดอารมณ์ริมทะเลก็เลยไม่ติดต่อใครแล้วก็โอเคทราบแล้วว่าเป็นแบบนี้ใช่เป็นคนติดหรอติดไหมอินโทรเวิร์ตค่ะถ้าแบบว่าแบบจริงๆถ้าว่างสมัยก่อนนะคะหนูจะอยู่ทะเลแบบอยู่กรุงเทพสลับทะเลกรุงเทพสลับทะเลอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ไปแล้วค่ะทะเลคือได้ไปตอนถ่ายซีรีส์เท่านั้นเองแต่เราก็มีแบบสมมติไปถ่ายซีรีส์อย่างเงี้ยเราก็จะตื่นเช้าแล้วก็ข้ามถนนไปเดินริมหาดให้ได้แบบว่าเหมือนมาเที่ยวนิดนึงแล้วก็ไปถ่ายซีรีส์อะไรเงี้ยก็เป็น2 คนเหรอใช่เรียกว่าก็คือแบบตัวติดกันตลอดเลยไหมก็ใช่ค่ะก็ค่อนข้างแบบว่าอยู่ด้วยกันตลอดเวลาอะไรเงี้ยพี่แอฟอยากฮอปตีอยากฮอปตีเธอเก็บอาการหน่อยดิคือไว้เขาอยู่ข้างๆเลยแล้วเขาไม่ไปไหนหรอกงั้นถามถึงแบบฉากใน EP 1ที่แฟนๆจะได้ชมพรุ่งนี้หน่อยดีกว่าว่าแบบมันเป็นยังไงเปิดมาเลยจึ้งโหโชคดีมากที่พี่ฟิลแอบเปิดให้แอบดูนิดนึงเขาบอกว่าเปิดให้เป็นกำลังใจแต่น้องมิมอดดูที่ได้ดูแล้วนิดนึงโหเลยสปอยมาสิความเข้มข้นนะคะปมปัญหาของเรื่องเนี่ย EP แรกเราจะได้เห็นแล้วก็แน่นอนว่าน้องโรสเนี่ยที่เขาไม่เจอพี่ดินและวัสุมา14 ปีเขากลับมาครั้งนี้แน่นอนว่าเขาไม่รู้ว่าแต่ละคนเป็นยังไงเปลี่ยนไปแค่ไหนรวมถึงแบบตอนเด็กเขาเห็นอีกแบบแล้วตอนโตมันจะยังเหมือนตอนเด็กไหม
แล้วที่สำคัญก็ในเทรลเลอร์ทีเซอร์ที่เห็นกันมา ก็จะมีการดวลปืนกันด้วย เพื่อแย่งคนสวย สวยมากเอาปืนดวลแย่งกัน ใช่ค่ะ ก็จะได้เห็นซีนเหล่านี้นะคะ แล้วก็ความน่ารักของพี่ดินน้องโรสใน first impression จะได้เห็นแน่นอนใน EP แรกค่ะ ทีนี้เราต้องไปเรียนแบบคิวบูด้วยไหมอะ สำหรับแอปไม่ได้เรียนเพิ่มค่ะ เพราะว่าคนที่บูหนักๆคือน้องฟรีน แต่พี่ดินพี่แต่โชคดีที่แอปได้เล่นแบบพวกติดเอฟเฟกต์พวกอะไรเงี้ยมาบ้างแล้ว ก็เลยไม่ต้องแบบว่าไปฝึกเพิ่มเยอะอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าคนที่ได้แบบช่วยพี่ดิน จริงๆเนี่ยคือน้องฟรีนเพราะเขาเป็นตำรวจแล้วเขาเป็นน้องของเราดังนั้นเขาต้องมาช่วยเราเต็มที่พี่ดินก็สบายนิดนึง ใช่ก็ปกป้องน้องโรสไปคนเดียวแล้วให้เหล่าร้ายเป็นน้องเราแทน สปอยเขาหมดเลยนะ ไม่เขารู้อยู่แล้วไงเป็นตำรวจไง เข้าใจได้ เรียกว่าแฟนๆคือต้องตั้งใจดูเลยฉากนี้ ใช่ค่ะต้องตั้งใจดูเลยนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าภาพสวยโหแบบว่าไปถ่ายกันแบบต่างจังหวัดตลอดเลยนะ แบบว่าเก็บบางที่ที่อันซีนมากๆ เราเพิ่งรู้ด้วยซ้ำว่าบางที่อยู่ในเมืองไทย จริง สวยมากมากๆค่ะ แล้วแบบว่ามีฉากไหนไหมที่สำหรับทั้งสองคนรู้สึกว่าแบบมันยากมากเลยกว่าจะแบบผ่านไปได้ถ้าปอยได้ไหม ได้ค่ะ อย่างของมิมเองอ่ะ มันจะมีช่วงหนึ่งที่ต้องปิดโลเคชั่นโรงพยาบาล ก็สำหรับตัวน้องโรสอะเขาก็จะมีแบบปมดราม่าอะไรของเขาเนาะ ปมแรกคือปมพี่ดิน ปมที่สองก็คือปมคุณพ่อ ซึ่งใน2 วันนั้นที่ไปโรงพยาบาลค่ะ ก็แบ่งนี้เลย วันแรกเป็นปมพี่ดินทั้งหมด แล้วก็วันที่2เป็นปมคุณพ่อ ซึ่งหนูก็ต้องร้องไห้ทุกวันอะร้องไห้เกือบทุกซีนเลย แล้วเป็นร้องไห้ต่างอารมณ์กันด้วย ร้องไห้แบบดีใจ ร้องไห้แบบเหมือนแบบน้ำตารื้นอะไรอย่างเงี้ย ร้องไห้แบบจะตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือบางทีที่หนูรู้สึกว่าเวลาที่คนเราร้องไห้ไป อันนี้เป็นตัวหนูเองละกัน ถ้าแบบหนูร้องไห้ไปแล้วอะมันจะมีความรู้สึกที่โล่งขึ้นมา แต่วันที่เราเข้ามาเป็นนักแสดงอะเราไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้ เรายังต้องแบบคีปความรู้สึกไปกับตัวละครอยู่ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่มีรู้สึกว่ามันยากมากๆเลยค่ะ โหจริงๆก็เรื่องนี้มันมีหลายรสนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบท้าทายแทบทุกซีนเลยนะคะ แต่ก็มันก็จะมีเขาเรียกว่าเลเวลดีกว่าเลเวลของความสนิทและไม่สนิท ซึ่งเราถ่ายเนี่ยเราก็ถ่ายสลับกันไปมาถูกต้องไหมคะ มันจะมีช่วงที่พี่ดินกับน้องโรสเนี่ยเขายังไม่สนิทใจกัน แล้วเราก็มาถ่ายช่วงที่รักกันแล้วอุ๊ย เฮ้ยช่วงที่แบบ มันต้องรักอยู่แล้ว นั่นแหละ แต่ว่าเลเวลมันต้องเห็นความต่าง เราก็มีช่วงหนึ่งที่ต้องถ่ายที่ไม่สนิทกลับมาแบบสนิทแล้วกลับมาไม่สนิท สลับมา ใช่ พี่ฟิลก็เลยสั่งแยกเรา ไม่ให้อยู่ใกล้กันมาก เพราะว่ามันจะเหมือนว่าเรารักกันในทางที่เรายังไม่รักกันอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องแบบว่า แบ่งเส้นกั้นเลเวลให้ถูกต้องอะไรเงี้ยตอนอยู่กองเขาก็แบบว่า จับแยกเก้า จั อี้ บ เลย แยกเก้าอี้แบบไม่ให้นั่งติดกันอะไรอย่างเงี้ยแบบแยกเราออกจากกัน ในชีวิตจริง ใช่ แสดงว่าตัวติดกันตลอดเวลา โอ้โหก็ โดนจับแยกเลย โดนจับแยกเลยใช่ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวแบบมันจะสนิทกันเกินไปอะไรเงี้ยต้องมีแบบความแบบเกรงความเขินที่ไม่กล้าแบบอยู่ใกล้ชิดกันขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วในชีวิตจริงรักกันหรือยัง รักอยู่แล้ว อ่ะ รักน้องอยู่แล้ว เอสเลยมาบอกว่าที่ขาหมดขึ้นค่ะ เฮ้ย SMS เลยเหรอคะมดตัวไหน กัดแรงไหมคะ กัดแรงไหมคะมดแดงหรือเปล่า หมดแดง นี่มันก็กัดหัวใจ อุ๊ย ผมแก่มาก เราต้องรีบแซวตัวเองก่อนที่แบบเพื่อนจะแซวเราอ่ะในเมื่อแบบมันต้องถูกจับแยกเนาะมันก็จะต้องมีความหวานด้วยในซีนบางซีนแบบมันมีโมเมนต์ไหนที่ทั้งสองคนรู้สึกว่าอุ๊ยเขินอะอะไรเงี้ยตอนนี้พี่เขิน แต่ว่าเขินทุกอันเลยที่แบบสมมติฉากแบบ NC หรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบจะพูดกับน้องเยอะมากว่าแบบพี่ขออนุญาตนะแบบพี่สามารถแตะหรือทำอะไรได้บ้างแบบกลัวน้องแบบว่ารู้สึกอึดอัดอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเกรงมากๆแล้วแบบไม่กล้าทำอะไรที่แบบที่ถ้าเกิดไม่ได้ขออนุญาตหรือพี่ฟิลไม่สั่งอาจจะไม่กล้าเลยอะไรเงี้ยแต่น้องบอกเอาเลยพี่ทำเลย ก็จะรู้สึกเขินทุกครั้งไม่มีครั้งไหนไม่เขินเลยอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เปิดทางให้เขาเนาะ
จริงๆเราก็เขินเหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็อยากทำให้แบบภาพรวมมันน่ารักที่สุดอะเนาะแต่สำหรับมิมเองมิมมีซีนหนึ่งที่รู้สึกว่าน่ารักมากๆแต่ว่าอยากให้ไปติดตามกันใบให้ว่าน่าจะเป็นตอน 5เป็นซีนกุ๊กกิ๊กที่แบบน่ารักจริงๆกุ๊กกิ๊กเลยนะแต่ว่าน่ารักมาก มันไม่สามารถเล่าได้อะ ก็แต่ต้องรู้ตั้งแต่ตอน 1นะคะ ต้องรู้ตั้งแต่ตอน 1นะคะ ถึงจะไปตอน ไม่งั้นตอนห้าไม่รู้เรื่อง ถูกต้อง ใช่ ค่ะ อ่ะแล้วแบบอยากถามถึงความสัมพันธ์ของคุณโรสกับคุณดิมในมุมมองของเราสองคนอะว่าแบบแต่ละคนคิดเห็นยังไงว่าความสัมพันธ์เขาเป็นแบบไหน สำหรับแอปนะคะก็รู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่อบอุ่นแล้วก็ผูกพันกันมาตั้งแต่เด็กนะคะคือเขาเป็นความรักที่นอกจากที่จะรู้สึกผูกพันมันมีมากกว่านั้นคือการปกป้องแล้วก็สามารถแบบว่ามอบชีวิตให้กันได้นั่นเป็นสิ่งที่แอปว่ายิ่งใหญ่มากๆสำหรับความสัมพันธ์ของสองคนนี้ค่ะ สำหรับมิ